รยากาศยามเช้ากลางทะเลครับบรรยากาศยามเช้ากลางทะเลครับวันนี้มาสาววนปูอีกแล้วครับปล่อยไว้5 ห่อเก็บไปแล้ว2เหลืออีก3ครับวันนี้มาเก็บอีก3 ห่อเช้าแล้วครับไปสาววนปูกันเลยวิ่งมาถึงอวนแล้วครับวันนี้ลมจะแรงๆหน่อยปูกันครับวันนี้มาเก็บ3 ห่อสาวเสร็จจะปล่อย2 ห่อครับตอนนี้สาววนก่อนมีคลื่นลมหน่อยๆครับไปดูกันเลยครับมาแล้วครับตัวแรกนี่ด้วยครับปรากฏมาอีกแล้วครับนี่ครับปรากฏติดบนปูปลาสายก็มีค้าปลาเห็ดโคนมาแล้วครับ2 ตัวคู่เลย
อีกแล้วครับทั้งปูทั้งปลาหินก็มี
มีครับลิ้นมาครับตัวสวยๆโอ้ครับตัวสวยๆครับเต็มฝ่ามือเลยหอยหวานด้วยครับหอยลายหอยหวานครับโอ้
แล้วครับพอแรกมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสาวอ้วนเสร็จแล้วครับ1 หอเดี๋ยวไปดูปูกันดูพระอาทิตย์ก่อนครับดูขึ้นครับขึ้นเดิงนิดหน่อยมาดูปูกันครับอวนหอแรกน่าจะเกือบ3 โลครับมีปรากฏใหญ่2 ตัวนี่ครับปูวันนี้ปูตัวสวยครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปสาวอวนกันต่อครับยังอยู่อีก2 หอติดผืนปูอวนหอที่2ครับลืมกดบันทึกครับหอที่2ได้ประมาณสักโลนึงได้ครับแล้วก็มีกุ้งใหญ่1 ตัวลืมกดบันทึกภาพครับโอเคครับอวนยังอยู่อีก1 หอครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดูหอที่3กันต่อครับวันนี้สาว3 หอที่2ลืมกดบันทึกภาพครับมาดูหอที่3กันเลยครับนี่ครับไม่มีปูปลาตุก้าเป็นอวนเก่าครับแล้วครับปูหอที่3แล้วครับหอที่2ไม่ได้บันทึกหวายหัวทิ่มนี่ครับ
แล้วครับปูสายใหญ่เลยครับลงปลาลิ้นมาครับลงแล้ว
ลมอีกแล้วครับคลื่นใหญ่มาดูอวนหอที่3กันครับปูได้ประมาณสัก2 โลครับ2 โลได้แน่นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวไปปลดปูกันที่บ้านผมขอจบช่วงนี้ไว้ก่อนนะครับโดนลมอีกแล้วครับลมทั้งคืนเลยปูยังไม่เสร็จดีเลยโดนลมโดนคลื่นครับถึงบ้านแล้วครับปลดปูเสร็จแล้ว1 หอนี่ครับคนปลดปูบายบายเร็ว นี่ครับปลดปูเสร็จแล้วหอ 1แล้วก็ที่เหลือกำลังปลดอยู่ครับคนเก็บปูมาแล้วครับถึงบ้านก็ช่วยกันปลดปูครับระวังเงียบนะแม่ปลาอะไรนะปลาอะไรปลาลิ้นหมาถามย่าทำอะไรลิ้นหมาเนี่ยยักษ์เลยหมดยังหรอคนเก็บปูครับน้องอย่ามาทางนี้อยู่เซ่โดนในนี่ใหญ่มากเดี๋ยวใหญ่เลยเด้อแค่ไหนนะไม่ใช่กระหล่ำมาใหญ่แค่ไหนทำมือปูอันนี้เป็นกระฉลามมาไปกัดฉลามมาโอ้จับโอ้กัดอีกแล้วไปกัดฉลามมาเป็นส่วนนี้อย่างไรบ้างไอ้คนไอ้ติดโคยกปูมาใส่ตะกร้านี่
เร็วมาให้แม่เอาไปเก็บปูมาเก็บปูใส่ตายแล้วครับมันตายแล้วนี่เยอะเลยนั่งรอทำอะไร ตัวเมียกับตัวผู้ มาดูปูรวมกันครับ มาดูปูรวมกันครับได้ประมาณ 4-5 โลได้แล้วก็ปลากับข้าวอีกนิดหน่อยครับปรากฏ2ตัวปลาตุกาผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ